บงงอ่ะตัวนกก็เยอะเลยอ่ะสวัสดีค่ะวันนี้มีเรื่องมาเล่าให้ฟังเป็นความทุกข์เล็กๆน้อยๆที่มันเกิดขึ้นเพราะบางครั้งเราขาดสติในการพิจารณามีความเมตตาโดยอุเบกขาไม่เป็นมองภาพเบื้องหน้าแล้วมีสติไม่ทันจิตที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องราวของวันนี้ที่ว่าได้ไปให้อาหารปลาที่หน้าวัดโอ้โหปลาเยอะแยะเลยก็รู้สึกดีใจแล้วที่ตรงปลานั้นก็มีทั้งฝูงนกปลาแล้วก็มีกบอยู่1 ตัวทีนี้พอให้อาหารปลาไปก็เห็นปลาเนี่ยตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอ้าปากงาบไอ้เจ้ากบนี่ก็อยู่ตรงชานที่จะลงบันไดไปแต่ตอนนี้น้ำมันท่วมมันก็ปริมอยู่กบนี่ก็ยืนเอามือเขี่ยยังไงมันก็ไม่ไปไหนเหมือนมันยืนงงเพราะถ้าเกิดจะลงไปในน้ำมันก็ปลาก็ตัวใหญ่ไม่รู้ว่ามันกลัวจะโดนปลางับหรือเปล่าเราก็คิดไปเองแล้วก็เจ้านกพิราบก็เยอะแยะเลยก็จะป้วนเปี้ยนอยู่แถวกบอ่ะกบนี่ยืนนิ่งเลยเอามือจับยังไงก็ไม่ไปไหนทีนี้พอเราพูดว่าไอ้เจ้ากบเนี่ยมันไม่ไปไหนมันสงสัยมันอยู่ผิดที่ผิดทางด้วยคนที่มาปล่อยกบเนี่ยควรจะไปปล่อยตามท้องทุ่งท้องนาดีกว่ามาปล่อยอย่างนี้ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจิตใจมันเป็นไงมันก็คงมีความกลัวเหมือนกันล่ะเพราะมันเป็นสัตว์โลกชนิดหนึ่งล่ะแต่หลังจากนั้นเราก็ตัวเรายืนอยู่ข้างบนก็จะเห็นมีชายคนหนึ่งเนี่ยยืนดูพฤติกรรมของพวกเราที่ให้อาหารปลาอยู่แล้วเราก็บอกว่าดีนะที่มันมาอยู่ตรงนี้ตัวใหญ่ซะด้วยตัวเท่าฝ่ามือได้แล้วก็ชายคนนั้นก็ตะโกนลงมาว่าดีนะที่เองอยู่ตรงหน้าวัดเองรอดไปพวกเราก็คิดว่าเขานะพูดตลกแล้วก็เดินสวนเขาสวนลงมาที่ชานแต่เราเดินกลับขึ้นไปที่รถคณะของเราที่ได้ไปให้อาหารปลาเนี่ยก็พอเสร็จกิจก็เดินไปขึ้นรถกันมีแต่ผู้เล่าเนี่ยก็ยังมองเจ้ากบว่ามันไม่ไปไหนสักทีแล้วก็เห็นพฤติกรรมของคนชายคนนั้นดูแปลกๆเดินเข้าไปหากบแล้วก็จับเจ้าตัวกบขึ้นมาเขาจับช่วงระหว่างขาหลังมันน่ะตรงเอวกบกบตัวใหญ่มากตัวเท่าฝ่ามือน่ะถ้าเป็นคนกินกบก็โอ้โหก็เรียกว่าตัวงามๆเลยแต่เราไม่ใช่คนไม่ใช่อาหารของเราก็เลยไม่ได้สนใจแล้วอย่างคนทางพุทธศาสนานี่ก็คิดว่าสัตว์คือพวกสัตว์น้ำพวกปลาพวกอะไรหน้าวัดเนี่ยเขาก็จะไม่นิยมกินเขาถือว่าเป็นเขตอภัยทานท่านี้ชายคนนั้นเนี่ยเขาเดินลงไปแล้วเขาบอกว่าได้ยินเสียงเขาพูดว่าดีนะที่มึงอยู่หน้าวัดแล้วเขาก็เห็นว่าปลอดคนไม่มีใครแล้วเพราะว่าต่างคนต่างขึ้นหมดช่วงนั้นที่ไปเนี่ยมันก็เย็นละพอเรายืนขึ้นมาแล้วแต่หันไปดูและยืนดูชายคนนั้นเขาจับกบขึ้นมาชูขึ้นมาไอ้กบตัวนั้นก็ไม่หนีไปไหนนะ2 ขามันก็เหมือนกับว่าตะเกียกตะกายมันลอยขึ้นมาเงี้ยมันก็ตะเกียกตะกายผู้ชายคนนั้นก็จับขึ้นมาแล้วก็เอาเข้ามาใกล้ๆหน้าเขาไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรกับมันเพราะว่ามันอยู่ไกลเหมือนกันเขาอยู่ข้างล่างบันไดด้านล่างแต่เราอยู่ขึ้นมาเป็นทางเดินด้านบนแล้วที่อยู่ตรงหน้าวัดเราเห็นเรายืนมองดูพฤติกรรมของเขาแล้วแปลกๆแล้วใจเราอคติหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่าโหถ้าปลอดคนดีไม่ดีเห็นตัวใหญ่ใส่ย่ามเอาไปกินซะก็ไม่รู้คิดอย่างนั้นก็เกิดความเป็นทุกข์ขึ้นมาเลยว่าทำยังไงเราถึงจะช่วยกบตัวนี้ได้แต่นึกไปอีกทีคนสมัยนี้ถ้าเขาจะทำอย่างนั้นแล้วเราไปขัดขวางเราอาจจะเจอดีก็ได้แต่ก็ได้แต่ยืนมองเขาก็เหมือนรู้นะว่าเรายืนมองเขาก็ทำเป็นหันไปทางแม่น้ำตัวเขาจะบังกบอยู่แต่เขามือเขาจับกบกำอยู่นะเราก็ไม่รู้จะทำยังไงกลัวจะเป็นภัยก็กลัวอยากจะช่วยกบก็อยากจะช่วยถ้าพันนั้นเราก็มีสติคิดถึงคำที่คนเคยพูดถึงเราว่าเราเนี่ยเป็นคนเมตตาจนเกิดเป็นทุกข์คำนี้ทำให้เราสะดุ้งสติขึ้นมาว่าบางอย่างเราก็ต้องปล่อยวางนะถ้าเราเมตตาแล้วขาดอุเบกขามันย่อมเกิดทุกข์บุญเนี่ยจะไม่ทำให้เราเกิดทุกข์บางครั้งอย่าลืมกฎแห่งกรรมสิบางสิ่งบางอย่างมันเป็นไปตามเหตุปัจจัยของมันถ้าเป็นกรรมเขาก็ต้องเจอหมายถึงกบนะ
แล้วชายผู้นั้นถ้าเขาทำแล้วตรงนี้ถ้าเป็นความเชื่อเป็นเขตอภัยทานกรรมของเขาเรื่องหนักกว่าธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดของเราไปแล้วก็นึกว่าอีกแล้วนะเราเนี่ยเมตตาจนขาดอุเบกขาจึงทำให้เกิดทุกข์จากความเมตตาแต่ใจก็ยังวนเวียนคิดแต่อยากจะช่วยแล้วก็นึกอีกทีว่าถ้าเราปรงไม่เป็นหรือเหตุเบื้องหน้าณปัจจุบันที่เราเห็นเนี่ยแล้วเราไม่มีสติพอที่จะพิจารณาให้รู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปตามกฎของเวรกรรมถ้าเราไปช่วยหรือไปขัดขวางเรารู้แล้วว่ามันจะเกิดภัยถ้าเราวางอุเบกขาไม่เป็นแม้กระทั่งตัวกบเองถ้าเขามีกรรมที่จะต้องเป็นอย่างนั้นเขาก็ต้องเจอเราบางทีเราก็จะต้องอุเบกขาให้เป็นไม่นั้นเราจะเกิดทุกข์กับสิ่งทุกเรื่องทุกราวไปเพราะมีคนเคยเตือนเราว่าเพราะความทุกข์เพราะความเมตตาของเรามากเกินไปไม่รู้จักอุเบกขาก็ทำให้เกิดทุกข์ได้ความหวังดีกับคนรอบตัวหากแม้นไม่มีอุเบกขาด้วยเราเป็นคนที่ตรงไปตรงมาบางทีอาจจะเกิดทุกข์บางทีเขามีทุกข์อยู่ความที่เรารู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราไปเตือนโดยขาดสติขาดเรียกบางอย่างก็ต้องมองว่ามันเป็นกรรมของเขาถ้าเราไม่วางเขาอาจจะมองว่าสิ่งที่เราปรารถนาดีกลายเป็นว่าเราไปซ้ำเติมเขาก็ได้เราก็จะเกิดทุกข์เขาก็จะเกิดทุกข์เหล่านี้ก็เลยทำให้เรามีสติว่าบางทีก็ต้องอุเบกขาเป็นนะเมตตาเป็นก็ต้องอุเบกขาเป็นเรื่องนี้ก็เหมือนว่ามาระบายความทุกข์พร้อมกับสติที่ตัดความเมตตาที่ไม่รู้จักอุเบกขาลงได้ยังไงแล้ววิดีโอนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ไปเจอมาแล้วก็เป็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นความรู้สึกที่เกิดขึ้นของจิตใจในขณะนั้นก็คิดว่าถ้าเกิดเราไม่มีสติเราก็คงทุกข์อยู่กับการที่คิดว่าเราไม่ได้ทำหน้าที่ในการช่วยเหลืออย่างนั้นก็ต้องปล่อยวางสุดท้ายแล้วก็เลยมาเล่าให้ทุกคนฟังว่าเนี่ยแหละเราก็คิดว่าเรามีสติและพิจารณาลงด้วยเหตุนี้อย่างไรแล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่แวะมารับชมรับฟังชีวิตประจำวันที่เจอเรื่องราวต่างๆมาเล่าให้ทุกท่านฟังแล้วก็ถ้าเป็นกำลังใจก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่ไปเจอมาแล้วมาเล่าสู่กันฟังค่ะวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ